สวัสดีครับผมเป็นผู้หนึ่งที่ศึกษาในเรื่องของจิตตามแนวทางการเจริญสติในคำสอนของพุทธศาสนาและจิตตามการศึกษาของนักจิตวิทยาตะวันตกตลอดจนศึกษาในเรื่องของการนำพลังจิตมาใช้ประโยชน์ในเรื่องต่างๆผมขอใช้นามแฝงในการทำงานในด้านนี้ว่า True Nature Connect มีชื่อย่อว่า TNC ซึ่งเป็นชื่อเว็บเพจที่ผมทำขึ้นเพื่อนำความรู้ในเรื่องของจิตที่ได้ศึกษามาสร้างอุปกรณ์หรือค้นหาเครื่องมือที่สามารถช่วยในการเชื่อมโยงติดต่อกับจิตในระดับที่ลึกได้ซึ่งมีประโยชน์ในหลายๆด้านเช่นส่งเสริมการพัฒนาการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณจนถึงช่วยในเรื่องของการบำบัดเยียวยาอารมณ์จิตใจและร่างกายหัวข้อที่ผมจะพูดในคลิปนี้คือการอธิบายสังขารผ่านเรื่อง My Stroke of Insight ผมชอบอธิบายจิตซึ่งเป็นนามธรรมในลักษณะหรือมุมมองของพลังงานอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะทำให้เกิดความเข้าใจที่ง่ายขึ้นเนื่องจากมีความเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้นอาจเหมาะกับคนในยุคปัจจุบันซึ่งยอมรับความรู้จากกระบวนการทางวิทยาศาสตร์แต่เดิมความรู้ในเรื่องของจิตนั้นได้ถูกอธิบายไว้ในคัมภีร์หรือในวรรณคดีโบราณซึ่งพบในแหล่งอารยธรรมระดับสูงหลายแห่งทุกมุมโลกความรู้ในเรื่องของจิตนั้นถูกอธิบายโดยใช้สัญลักษณ์หรือการบุคลาธิฐานคือการอธิบายโดยสร้างเป็นเรื่องราวชีวิตของบุคคลสำคัญของเทพเจ้าแต่ต่อมาปรากฏว่าคนรุ่นหลังไม่สามารถเข้าใจความหมายนั้นได้กลับมองว่าเป็นวรรณคดีอันเกิดจากจินตนาการหลุดโลกของผู้ประพันธ์เช่นมหากาพย์รามายณะไซอิ๋วซึ่งแปลว่าการเดินทางสู่ตะวันตกหรือชมพูทวีปจากการที่ในหลายๆครั้งผมได้มีโอกาสแสดงความเห็นหรือให้คำแนะนำหรือตอบข้อสงสัยให้กับผู้ปฏิบัติธรรมผมมักได้รับคำแนะนำของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้ผมได้แบ่งปันความเข้าใจต่างๆนี้ลงใน YouTube บ้างเพราะเห็นว่าเมื่อได้ฟังคำอธิบายในแง่มุมของผมแล้วนั้นทำให้เขาได้รับความเข้าใจที่ชัดเจนดีขึ้นและอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้อื่นที่สนใจในเรื่องนี้ในวงที่กว้างขึ้นผมเองก็มีความตั้งใจที่จะนำความรู้ความเข้าใจในธรรมะมาแบ่งปันแลกเปลี่ยนกันเมื่อถึงโอกาสที่เหมาะสมความจริงแล้วธรรมะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถนำมาอธิบายให้เข้าใจได้ด้วยความคิดและเหตุผลเนื่องจากความคิดและเหตุผลนั้นจำกัดอยู่ในขอบเขตของภาษาแต่ธรรมะอันแท้จริงนั้นอยู่นอกเหนือขอบเขตของความคิดเหตุผลและภาษานอกจากนี้ปัจจุบันคำศัพท์ทางธรรมะนั้นยังถูกให้ความหมายผิดเพี้ยนไปจากความหมายเดิมที่ใช้ดังนั้นขอให้เรามาทำความเข้าใจความหมายหรือคำจำกัดความของธรรมะหรือธรรมชาติกันเสียก่อนซึ่งหลายคนก็ยังมีความไม่เข้าใจหรือสงสัยอยู่เนื่องจากการให้คำจำกัดความของคำว่าธรรมะหรือธรรมชาตินั้นมีแตกต่างกันไปแต่ในที่นี้ผมขอพูดในทัศนะของผมว่าธรรมะหรือธรรมชาติหมายถึงสิ่งหรือสภาพที่มีอยู่ที่เป็นอยู่และดำเนินไปด้วยตนเองโดยไม่มีความเป็นตัวเราเข้าไปเกี่ยวข้องโดยทั่วไปแล้วความเข้าใจเกี่ยวกับธรรมชาติของเราจะผิดไปจากความจริงเสมอพระพุทธเจ้าใช้คำว่ามิจฉาทิฏฐิแปลว่าความเห็นผิดทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเพราะทันทีที่เกิดการรับรู้ขึ้นทางทวารทั้งหกเราจะมีความเห็นว่ามีเราคนหนึ่งเป็นผู้รับรู้อยู่เสมอตรงนี้พระพุทธเจ้าทรงแสดงว่าสังขาราปัจจยาวิญญาณังวิญญาณังปัจจยานามรูปังวันหนึ่งขณะที่ผมกำลังค้นข้อมูลก็มีคลิปวิดีโอเรื่องหนึ่งแสดงขึ้นมาเมื่ออ่านชื่อคลิปแล้วทำให้ผมเกิดความสนใจจึงเข้าไปเปิดฟังดูคลิปนั้นชื่อว่า My Stroke of Insight แปลว่าการรู้แจ้งทางจิตของการเส้นเลือดสมองแตกของฉันของจิล โบลเทเลอร์เธอยังได้เขียนเรื่องนี้ขึ้นเป็นหนังสือซึ่งติดอันดับหนังสือขายดีของนิวยอร์กไทม์ซึ่งหมายความว่ามีผู้ที่ให้ความสนใจในเรื่องที่เธอเล่ากันมากทีเดียวผมขอเล่าเรื่องราวในคลิปวิดีโอของเธอให้ฟังโดยสังเขปเนื่องจากผมไม่ต้องการนำส่วนของคลิปวิดีโอมาใส่ไว้ในที่นี้หากท่านสนใจก็สามารถหาฟังได้ใน YouTube นะครับเธอเล่าให้ฟังว่าเธอทำงานวิจัยทางจิตเวชโดยศึกษาว่าสมองคนเรานั้นทำงานเชื่อมโยงกับอวัยวะต่างๆและสามารถรับรู้โลกภายนอกได้อย่างไรโดยมีแรงบันดาลใจในการทุ่มเทการทำงานนั้นจากการป่วยทางจิตประสาทของน้องชายเธอ
ซึ่งสมองไม่สามารถแยกแยะภาพของความจริงที่ปรากฏทางโลกภายนอกกับภาพในจิตใจของตัวเองได้วันหนึ่งเธอเกิดอาการเส้นเลือดแตกในสมองข้างซ้ายและในขณะที่เธอยังไม่หมดสติลงทำให้เธอมีโอกาสได้ประสบการณ์จากการทำงานของสมองซีกขวาเพียงข้างเดียวซึ่งประสบการณ์นี้ทำให้เธอเข้าใจถึงการทำงานของสมองทั้งสองซีกของมนุษย์เธออธิบายถึงการทำงานของสมองทั้งสองซีกซึ่งแยกจากกันทางกายภาพว่ามีการทำงานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงแต่มีการเชื่อมโยงประสานงานซึ่งกันและกันโดยผ่านกลุ่มเส้นประสาทที่แลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกันเธออธิบายว่าสมองซีกซ้ายนั้นสร้างความเป็นตัวตนของเราด้วยขบวนการทางโลจิกหรือการคิดวิเคราะห์การตรึกนึกทางเหตุผลผ่านขบวนการทางภาษาเกิดเป็นตัวฉันหรือ I am ขึ้นทำให้เกิดการแบ่งแยกและปิดกั้นจนเราไม่สามารถรับรู้กระบวนการการทำงานของสมองซีกขวาซึ่งมีการรับรู้เป็นมโนภาพและความรู้สึกต่างๆซึ่งเป็นปัจจุบันขณะนอกจากนี้ยังมีการรับรู้โลกภายนอกด้วยความเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่งและเธอได้พบกับความสันติสุขอย่างยิ่งในการทำงานของสมองซีกขวาเพียงข้างเดียวเธอเข้าใจว่านี่คือสภาวะนิพพานที่มีอยู่จริงในชีวิตนี้ซึ่งเกิดจากการทำงานของสมองซีกขวาและนี่เป็นประสบการณ์ตรงของผู้ทำงานด้านจิตเวชและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมองคนหนึ่งโดยปกตินักจิตบำบัดหรือนักวิจัยทางจิตเวชนั้นจะใช้การศึกษาด้วยการสังเกตวิเคราะห์วิจัยจากการรักษาและผลการรักษาผู้ป่วยซึ่งเป็นเพียงประสบการณ์ทางอ้อมจากคลิปวิดีโอเรื่อง My Stroke of Insight ทำให้ผมต้องการนำความรู้เรื่องของจิตตามความรู้ของพุทธศาสนาและจิตตามความรู้ของนักจิตวิทยาตะวันตกที่เห็นว่าจิตเป็นการทำงานของสมองมาอธิบายร่วมกันเพื่อทำความเข้าใจในฐานะที่เป็นผู้ศึกษาเรื่องของจิตในทัศนะของพุทธศาสนาและจิตวิทยาตะวันตกการที่ผมต้องการพูดเรื่องนี้นั้นไม่ได้มีเจตนาที่ต้องการหักล้างข้อมูลโดยเฉพาะเรื่องความรู้ทางวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์หรือจะตัดสินความถูกผิดในเรื่องที่เธอเปิดเผยแบ่งปันประสบการณ์และความสุขสันติที่เธอได้ประจักษ์ว่านิพพานนั้นมีอยู่จริงในชีวิตนี้จากการทำงานของสมองข้างขวาของคนเราเพียงแต่ผมต้องการเสริมความเข้าใจของผมที่มีต่อเรื่องนี้เนื่องจากเกิดคำถามอย่างกว้างขวางในแวดวงผู้ปฏิบัติธรรมและผู้สนใจธรรมะทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นพุทธศาสนาหรือในศาสนาอื่นๆก็ตามว่า Can a stroke lead to spiritual enlightenment โรคเส้นเลือดในสมองแตกนั้นนำไปสู่การบรรลุธรรมหรือการรู้แจ้งทางจิตวิญญาณได้จริงหรือในหมู่ของชาวพุทธเองก็มีการตั้งคำถามเช่นกันว่านิพพานนั้นคือการทำงานของสมองซีกขวาจริงหรือและจิตมีที่ตั้งอยู่ที่ไหนกันแน่ผมขอนำความรู้จากในอภิธรรมที่แสดงไว้ว่าจิตหรือสภาพรู้อารมณ์นั้นมีที่เกิดคือรูปหรือวัตถุหกได้แก่ประสาทตาประสาทหูประสาทจมูกประสาทลิ้นประสาทกายและหัตถยวัตถุผู้รู้ได้ให้คำอธิบายไว้ว่าหัตถยวัตถุหมายถึงหัวใจหรือบริเวณกลางหัวใจจิตในขันธ์ห้านั้นจะเกิดร่วมกับรูปเสมอหมายถึงจิตมีที่เกิดคือประสาทรับรู้ซึ่งเป็นนามธรรมผมขอพูดถึงพระปฐมธรรมเทศนาซึ่งแปลว่าการสอนธรรมะครั้งแรกซึ่งมีชื่อว่าธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงชี้แนะทางสายกลางโดยแสดงให้เห็นทางผิดทั้งสองสายและอริยสัจสี่กับปัญจวัคคีย์การอธิบายทางสายกลางในตำราบ้านเรานั้นตื้นเขินมากคืออธิบายกันว่ากามสุขันลิกานุโยคหมายถึงการหมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุขดำเนินชีวิตแบบย่อหย่อนเกินไปและอธิบายอัตตกิลมัฏฐานุโยคว่าหมายถึงการประกอบความลำบากให้ตนเองการบีบคั้นทรมานตนซึ่งเป็นการแปลตามตัวอักษรการไม่คำนึงถึงบริบทว่าทรงแสดงธรรมนั้นกับผู้ใดย่อมทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนได้พระพุทธเจ้าทรงเป็นครูผู้เป็นเลิศในการชี้แนะสั่งสอนพระองค์จะแสดงธรรมที่เหมาะสมกับภูมิปัญญาตามความรู้ความเข้าใจของผู้ฟังได้อย่างถูกต้อง
จึงทำให้ผู้ฟังสามารถเข้าถึงธรรมะได้อย่างรวดเร็วแม้นได้รับคำแนะนำจากพระองค์เพียงสั้นๆปัญจวัคคีย์นั้นคือโยคีทั้งห้าผู้มีความเชี่ยวชาญทางจิตภาวนาระดับสูงเป็นพระสหายที่ปฏิบัติจิตภาวนาร่วมกับสิทธัตถโยคีอยู่หลายปีอีกทั้งยังเป็นกลุ่มบุคคลที่พระพุทธองค์ทรงเห็นด้วยญาณว่าเป็นดั่งบัวพ้นน้ำหากได้รับการชี้แนะเพียงเล็กน้อยก็จะสามารถเข้าใจทำได้ทางสายกลางในที่นี้หมายถึงทรงชี้แนะทางเดินของจิตโดยตรงไม่ได้สอนการดำเนินชีวิตของคนทั่วๆไปเป็นการแยกแยะสภาวะนามธรรมในส่วนของสังขารกับวิญญาณในขันธ์ห้าซึ่งผมขออธิบายว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยคคือการทำงานของสมองซีกซ้ายและสุขัลลิกานุโยคคือการทำงานของสมองซีกขวาพระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เห็นว่าโยคีควรนำตนออกมาการทำงานของสมองทั้งสองซีกนั้นคือทางผิดสองสายการทำงานของสมองนั้นไม่ใช่หมายถึงตัวสมองเท่านั้นแต่รวมถึงระบบประสาททั้งหมดที่เชื่อมโยงกันทั่วทั้งร่างกายในภาษาอังกฤษใช้คำว่า embody brain ซึ่งทำหน้าที่สร้างความเป็นตัวตนทางนามธรรมของร่างกายขึ้นไม่ว่าจะเป็นความนึกคิดซึ่งเป็นขบวนการทางโลจิกหรือระบบภาษาหรือการสร้างมโนภาพและอารมณ์ความรู้สึกต่างๆล้วนเป็นสภาวะที่ถูกสร้างขึ้นจากระบบการทำงานของสมองทั้งสองข้างซึ่งพระพุทธเจ้าทรงบัญญัติศัพท์ขึ้นใช้ว่าสังขาราสมองข้างซ้ายตอนบนเป็นส่วนที่สร้างความเป็นตัวตนของเราทางโลจิกโดยมีแรงผลักดันจากอาสวะกิเลสต่างๆเป็นปัจจัยหล่อเลี้ยงเพื่อการปกป้องรักษาเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับความเป็นตัวเราเป็นสัญชาตญาณซึ่งติดตัวมาตั้งแต่เกิดส่วนสมองซีกขวาเป็นตัวตนทางจิตที่เรียกว่านามหรือจิตซึ่งเกิดร่วมกับรูปหรือจิตในขันธ์ห้าเป็นจิตที่ถูกครอบงำไว้ด้วยอำนาจแห่งอวิชชาคือความไม่รู้แจ้งในอริยสัจสี่ขอยกตัวอย่างเช่นความคิดเป็นรูปจิตเป็นนามทั้งคู่เกิดจากสังขารคือการทำงานของสมองทั้งสองซีกเมื่อท่านอัญญาโกณฑัญญะเกิดความเข้าใจในทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะแจ่มแจ้งกองทุกข์ในสังขารจิตหลุดพ้นจากการครอบงำของอวิชชาและสังขารเกิดสัมมาทิฏฐิประจักษ์แจ้งอนัตตาเรียกว่าในตาเห็นธรรมท่านไม่เรียกจิตนี้ว่าจิตอีกต่อไปเรียกว่าธรรมหรือธรรมญาณแต่ในบางที่เรียกจิตเดิมแท้ในอภิธรรมยังคงใช้คำว่าจิตตามที่นักจิตวิทยาสมัยใหม่เชื่อกันว่าจิตนั้นเกิดจากการทำงานของสมองจึงไม่มีความขัดแย้งกับการค้นพบทางพุทธศาสนาสมองซึ่งรวมถึงระบบประสาททั่วทั้งร่างกายแต่ละส่วนนั้นทำหน้าที่ต่างกันแต่ทำงานสอดประสานกันดั่งเครื่องจักรโดยนักจิตวิทยาตะวันตกสมัยใหม่ได้แบ่งจิตออกเป็น3ระดับคือจิตสำนึกจิตใต้สำนึกและจิตไร้สำนึกโดยจิตที่นักจิตวิทยาสามารถเข้าถึงได้มี2ระดับแรกแต่ไม่เคยมีใครอธิบายการทำงานของสมองซีกขวาแบบจิลโบเทเลอร์เลยโดยธรรมชาตินั้นสมองของคนเราจะมีสัดส่วนการทำงานของสมองทั้งสองซีกที่ไม่เท่ากันบางคนสมองซีกซ้ายทำงานมากกว่าซีกขวาและบางคนสมองซีกขวาทำงานมากกว่าซีกซ้ายทำให้เกิดความถนัดในการทำงานและความเข้าใจที่มีต่อโลกนั้นต่างกันในคนที่สมองซีกซ้ายทำงานมากกว่าซีกขวาจะยึดติดกับความคิดและเหตุผลในคนที่สมองซีกขวาทำงานมากกว่าซีกซ้ายจะยึดติดกับอารมณ์ความรู้สึกและมีความสามารถในการสร้างจินตภาพได้ดีในเรื่องของการปฏิบัติสมาธิที่เรียกว่าสมถกรรมฐานก็เช่นกันอารมณ์หมายถึงสิ่งที่จิตรับรู้นั้นนิยมใช้ความถนัดของสมองทั้งสองซีกนี้ซึ่งเรียกว่าจริตคือพวกหนึ่งปฏิบัติสมาธิโดยใช้ความคิดพิจารณาธรรมะโดยอาจคิดว่าความรู้และความเข้าใจที่เกิดขึ้นจากสมาธินั้นคือธรรมะและอีกพวกหนึ่งปฏิบัติสมาธิโดยใช้มโนภาพหรือแม้แต่คำบริกรรมต่างๆเมื่อพบกับประสบการณ์ทางจินตภาพต่างๆก็อาจมีความเข้าใจว่าจินตภาพต่างๆเหล่านั้นคือสภาวะธรรมหากผู้ปฏิบัติเจริญสติจดจ่อกับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอย่างเหนียวแน่น
จนสงบจากความคิดและจินตภาพต่างๆจากการทำงานของสมองทั้งสองข้างจะพบกับประสบการณ์ว่าร่างกายของตนหายไปหรือรู้สึกว่าไม่มีตัวตนอยู่รู้สึกว่าตนเป็นเพียงความว่างเปล่าที่แผ่ขยายกว้างออกไปจนไร้ขอบเขตได้พบกับปิติความสุขความสงบที่เรียกกันว่าฌานในระดับต่างๆซึ่งเป็นความสุขที่เหนือความสุขทางประสาทสัมผัสทางร่างกายจนหลายคนเกิดความยึดติดในความสุขจากสมาธิชนิดนี้ในสมัยพุทธกาลนั้นอาจารย์ของพระพุทธเจ้าท่านหนึ่งคือท่านอาราลดาบสท่านสามารถตัดการทำงานของสมองทั้งสองซีกได้อย่างสิ้นเชิงเมื่อเข้าสู่ฌานที่8หรืออรูปฌาน4ที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะอรูปาวจรฌานพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานนี้เราไม่กล่าวว่าเป็นธรรมอันเป็นเครื่องขัดเกลาในวินัยของพระอริยะหมายถึงสิ่งนี้ไม่ใช่หนทางที่ถูกต้องคือจิตยังถูกครอบงำไว้ด้วยม่านแห่งสังขารและอวิชชาผมขอสรุปในเรื่องนี้ว่าการทำงานของสมองทั้งสองซีกซึ่งรวมถึงระบบประสาททั่วทั้งร่างกายนั้นคือสังขาราคือความเป็นตัวตนของเราทางนามธรรมด้วยอำนาจแห่งอวิชชาหรือความไม่รู้นี้ทำให้เกิดความยึดมั่นถือมั่นว่านามรูปนี้คือเราขึ้นที่ผมได้อธิบายว่าสมองซีกซ้ายสร้างความเป็นตัวตนขึ้นด้วยตรรกะหรือความคิดและการสร้างเหตุผลนั้นคืออัตตกิลมัฏฐานุโยคเพราะเป็นขบวนการเพิ่มพูนความทุกข์มาสู่ตนอย่างต่อเนื่องเนื่องจากสมองซีกซ้ายนั้นได้รับอิทธิพลโดยตรงจากจิตไร้สำนึกซึ่งเป็นพลังงานในการปกป้องเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับความเป็นตัวตนพลังงานเหล่านี้เช่นความกลัวความโกรธความเกลียดชังซึ่งเป็นตัวทุกข์ที่เรียกว่ากิเลสและสุขัลลิกานุโยคคือการทำงานของสมองซีกขวาสร้างมโนภาพสร้างความเป็นจิตหรือตัวจิตขึ้นบางท่านเรียกว่าจิตผู้รู้จนกว่าเราจะสามารถเข้าใจทางสายกลางที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงไว้จึงจะเกิดความเห็นอันถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐิซึ่งเป็นญาณทัศนะหรือวิปัสสนาญาณคือเห็นตามความเป็นจริงอย่างแจ่มแจ้งได้ว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราซึ่งไม่ใช่เป็นเพียงความเข้าใจจากความคิดจิตจึงจะหลุดจากม่านอันเหนียวแน่นแห่งสังขารประจักษ์ความจริงที่อยู่เหนือมิติแห่งนามรูปได้พบกับอิสรภาพที่แท้จริงสมาธิที่แท้จริงความสงบสุขที่แท้จริงแล้วการปฏิบัติธรรมที่แท้จริงและชีวิตที่แท้จริงจึงจะเริ่มต้นขึ้นเนื่องจากข้อจำกัดของภาษาคำอธิบายของผมถ้าก่อให้เกิดความเข้าใจผิดและคลาดเคลื่อนไปประการใดขอผู้รู้ช่วยชี้แนะและผมขออโหสิไว้ณที่นี้ด้วยแต่ถ้าหากเนื้อหาและคำอธิบายของผมเป็นประโยชน์ก่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องกับผู้ฟังผมขอมอบสิ่งนี้เป็นเครื่องบูชาด้วยความกตัญญูรู้คุณต่อมารดาบิดาทางจิตวิญญาณและมารดาบิดาทางโลกหากท่านเห็นว่าคำอธิบายนี้ทำให้เกิดความเข้าใจและเป็นประโยชน์โปรดติดตามในเรื่องต่อๆไปได้ครับสวัสดีครับ